ค่อยๆให้ดื่มหายดีผมไม่ดื่มสุราเดี๋ยวจะพาพวกเขาเสียบรรยากาศพี่น้องค่ายใกล้ถึงแล้วก็จะรอพวกเขาได้ถึงการจะไม่ขัดใจท่านโมพ่อดูแลไม่ทราบไปที่ใดกุญแจตอนนี้ไม่มีผู้รักษาตอนนี้โมหากท่านไม่ไปช่วยเก็บไว้ได้หรือไม่พ่อดูแลกลับมาค่อยพ่อให้ก่อน แต่สิเรื่องเล็กน้อย ข้าต้องรบกวนท่านโม ที่คือสาวโมก ทำร้ายชาวบ้านก็เคยมาแล้ว ลองมือควรจะไปลองนี่เขาใช้นี่เลยมือไงปูปิ้งตัวอะไรเวลานี่เว้ย ต้องต่อสู้ที่ถนนขอให้การเลือกสรรที่ดีนะคะยังไงก็ตามสิ่งที่เราหวังว่าวันหนึ่ง เสียงที่คุ้นเคย